นิทานปัญญายุทธตอนกุ๊กเทวดากาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่นในตนเองเขามักรู้สึกว่าตนเองไร้ความสามารถไม่เก่งอะไรสักอย่างเพราะเคยทำอะไรมาหลายต่อหลายครั้งก็ไม่ประสบความสำเร็จมีแต่ล้มเหลวมาโดยตลอดจึงทำให้เขาไม่กล้าคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆอีกเลยเขาอาศัยอยู่กับภรรยา2 คนภรรยาของเขาทำอาชีพรับจ้างซักผ้าจากคนในเมืองส่วนชายหนุ่มก็จะทำหน้าที่ดูแลบ้านทำกับข้าวและคอยช่วยเหลืองานซักผ้าของภรรยาอีกแรงกับข้าวเรียบร้อยแล้วจ้ะเมียจ๋ามากินกันเร็วจ้ะท่านพี่แต่งานรับจ้างซักผ้านั้นก็ไม่ได้เงินทองมากมายนักแทบจะไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงครอบครัวให้อยู่ดีกินดีได้ภรรยาของเขาจึงมักพูดกับเขาอยู่เสมอว่าท่านพี่เมื่อไหร่ท่านจะหางานการทำให้เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนคนอื่นเขาบ้างลำพังงานรับจ้างซักผ้าของข้าคงไม่พอจะเลี้ยงดูเรา2 คนไปได้ตลอดรอดฝั่งหรอกนะหากต่อไปเรามีลูกจะเอาปัญญาที่ไหนเลี้ยงดูได้ข้าก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรดีเดี๋ยวนี้ไปหาสมัครงานเขาก็ไม่ได้รับกันง่ายๆคนที่ทำอะไรไม่เก่งสักอย่างข้าใครเขาจะรับถ้าอย่างนั้นทำไมท่านไม่ลองหาทำการค้าดูบ้างทำการค้ายิ่งแล้วใหญ่เดี๋ยวนี้คู่แข่งก็เยอะถ้าหากทำแล้วเจ๊งอีกจะยิ่งแย่กว่าเดิมนะเฮ้อเอาแต่กลัวความล้มเหลวก็ต้องเป็นคนขี้แพ้อย่างนี้ตลอดไปนั่นแหละภรรยาของเขาก็สุดจะเอือมระอากับนิสัยไม่เป็นโลเป็นพายของชายหนุ่มเช่นกันวันหนึ่งภรรยาของชายหนุ่มได้ใช้ให้ชายหนุ่มช่วยเอาผ้าไปส่งและเก็บเงินที่ในเมืองท่านพี่วันนี้ท่านช่วยเอาผ้าที่ซักแล้วไปส่งที่ในเมืองให้หน่อยสิแล้วก็เก็บเงินค่าซักผ้ากลับมาให้ด้วยนะได้สิแล้วต้องเก็บเงินค่าซักผ้ามาเท่าไหร่ล่ะทั้งหมดก็10 ตำลึงชายหนุ่มได้นำผ้าไปส่งในเมืองพร้อมกับเก็บเงินมาตามที่ภรรยาของเขาได้สั่งไว้เมื่องานเรียบร้อยแล้วเขาจึงเดินทางกลับแต่ระหว่างทางนั้นเขาได้เดินผ่านร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งบังเอิญเพื่อนบ้านที่สนิทกันมากของเขากำลังนั่งกินอาหารอยู่ที่นั่นพอดีเมื่อเพื่อนบ้านมองเห็นชายหนุ่มเดินผ่านมาก็ได้ตะโกนเรียกให้มากินข้าวด้วยกันนี่เพื่อนบ้านเจ้ากำลังรีบไปไหนหรือมานั่งกินข้าวด้วยกันก่อนไหมวันนี้ข้าถูกหวยข้าเลี้ยงเองขอบใจเจ้ามากข้ากำลังหิวอยู่พอดีเลยเท่าแก่ขอข้าวเพิ่มอีกชามได้ครับขณะที่พวกเขากำลังกินอาหารกันอยู่นั้นเผอิญชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงแม่ไก่ตัวหนึ่งส่งเสียงร้องออกมาจากในครัวเขาจึงได้เอ่ยถามเจ้าของร้านอาหารว่าเท่าแก่เสียงไก่มาจากไหนอย่างนั้นหรืออ๋อเสียงไก่ที่ข้าซื้อมาเตรียมไว้เพื่อรอเชือดมาทำอาหารเองนั่นแหละชายหนุ่มไม่ได้เอ่ยถามอะไรต่อเขากลับไปนั่งกินอาหารตามเดิมพลางฟังเสียงร้องของแม่ไก่ไปด้วยใจเวทนาทำให้วันนั้นแม้เขาจะหิวมากแต่ก็รู้สึกว่าแทบจะกินอะไรไม่ลงเลยทีเดียวเมื่อพวกเขากินอาหารเสร็จก็ได้แยกย้ายกันกลับชายหนุ่มได้เดินไปขึ้นรถม้าเพื่อเดินทางกลับบ้านในใจของเขานั้นก็นึกถึงเสียงร้องของแม่ไก่ที่อยู่ร้านอาหารไปตลอดทางโถเจ้าไก่ผู้น่าสงสารเจ้าคงร้องขอชีวิตจากคนแต่ก็ไม่มีใครสนใจเลยสิหนอขณะนั้นรถม้าก็ได้หยุดเพื่อรับคนเพิ่มซึ่งคนที่กำลังจะขึ้นมาใหม่ก็คือเด็กชายคนหนึ่งและเฉินกุ้ยเสียงนั่นเองท่านคนขับรถม้าโปรดหยุดรถรับข้ากับอาจารย์ไปด้วยเถิดได้เชิญขึ้นรถได้เลยครับระหว่างทางนั้นเด็กชายก็ได้เอ่ยถามกับเฉินกุ้ยเสียงว่าท่านอาจารย์คำว่าเมตตาคืออะไรหรือครับเมตตาก็คือจิตใจที่ปรารถนาอยากให้ผู้อื่นมีความสุขหลุดพ้นจากความทุกข์อย่างไรล่ะแล้วทำไมเราจะต้องมีความเมตตาด้วยล่ะครับนั่นเป็นเพราะทุกคนล้วนอยากมีตัวตนอยากเป็นคนสำคัญอยากเป็นคนที่มีความหมายอย่างน้อยก็ในสายตาของใครสักคนดังนั้นแล้วลึกๆในใจคนเราจึงมีความปรารถนาอยากช่วยเหลือให้ผู้อื่นมีความสุขหากเราเมตตาคนอื่นแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรหรือครับเมื่อสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้
เราก็จะรู้สึกว่าตัวเรามีคุณค่าเกิดความเชื่อมั่นศรัทธาในตนเองการเชื่อมั่นศรัทธาในตนเองนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เกิดพลังใจเกิดความเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้อย่างไรล่ะอย่างนี้นี่เองนี่จึงทำให้เมื่อเราช่วยให้ผู้อื่นมีความสุขเราจึงมีความสุขตามไปด้วยใช่ไหมครับถูกต้องแล้วชายหนุ่มได้ฟังสิ่งที่เด็กชายพูดคุยกับเฉินกุ้ยเซียงมาตลอดทางก็เกิดฉุกคิดขึ้นได้คนเราต้องมีจิตที่เมตตาเขาจึงได้ตะโกนบอกให้คนขับรถม้าหยุดรถท่านคนขับรถม้าโปรดหยุดรถก่อนเถิดข้ามีเรื่องที่จะต้องกลับไปสาสางชายหนุ่มได้กระโดดลงจากรถม้าแล้วรีบเดินมุ่งหน้ากลับไปยังร้านอาหารร้านเดิมนั้นอีกครั้งเมื่อไปถึงเขาก็รีบเดินเข้าไปหาเฒ่าแก่ร้านพร้อมกับเอ่ยว่าเฒ่าแก่แม่ไก่ตัวที่ส่งเสียงร้องตัวนั้นยังอยู่หรือเปล่าอ๋อยังอยู่สิเจ้าถามทำไมหรือข้าอยากจะขอไถ่ชีวิตแม่ไก่ตัวนั้นโอ้เจ้าช่างเป็นคนใจบุญแท้งั้นข้าขายต่อให้10 ตำลึงก็แล้วกันชายหนุ่มรับไก่มาด้วยความอิ่มเอิบใจแล้วก็รีบเดินทางกลับเมื่อกลับไปถึงบ้านไหนล่ะท่านพี่เงินค่าซักผ้าที่ข้าให้ท่านไปเก็บมาพอดีข้าเห็นแม่ไก่ตัวนี้น่าสงสารเป็นอย่างมากข้าก็เลยเอาเงินไปไถ่ชีวิตมาทั้งหมดก็10 ตำลึงพอดีเมื่อภรรยาของเขาได้ยินดังนั้นก็รู้สึกโมโหขึ้นมาทันทีน้อยเงินกินข้าวก็แทบจะไม่มียังจะใจบุญเอาเงินไปซื้อไก่มาเลี้ยงอีกเดี๋ยวก็ได้อดตายกันทั้งคนทั้งไก่นี่แหละเช้าวันต่อมาก็มีสิ่งที่ทำให้ชายหนุ่มต้องประหลาดใจนั่นคือแม่ไก่ตัวนั้นได้ไข่ออกมา1 ฟองและยิ่งประหลาดใจขึ้นไปอีกเมื่ออีกไม่กี่วันต่อมาไข่ก็ได้ฟักเป็นตัวเสียด้วยเมียจ๋าดูสิดีจริงๆเลยไก่ที่ข้าเลี้ยงไว้มันให้ลูกเราเพิ่มขึ้นอีกตัวแล้วแน่ดูสิลูกไก่น้อยเดินตามแม่ของมันไม่ยอมห่างเลยดีเหมือนกันจะได้เปลืองข้าวเพิ่มอีกเป็น2 เท่าอีกทางฟากหนึ่งของเมืองมีเสนาบดีผู้หนึ่งเขาเป็นคนที่พิถีพิถันเรื่องการกินเป็นอย่างมากแม้ในวังจะมีแต่อาหารดีๆให้กินแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจอยู่ดีเบื่อจริงๆมีแต่เมนูซ้ำซากรสชาติอาหารก็เดิมๆข้ากินมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่แล้วกินแบบนี้ข้าจะมีกระจิตกระใจบริหารราชการแผ่นดินได้อย่างไรไม่เอาไม่โกงไม่กินมันแล้วเด็กๆรีบไปเตรียมม้าให้ทีข้าจะออกไปหาอะไรกินข้างนอกวังสักหน่อยดูสิว่าเดี๋ยวนี้ข้างนอกจะมีอะไรที่อร่อยกว่าในวังให้ข้ากินบ้างไหมเมื่อเสนาบดีออกมานอกวังก็ได้มุ่งหน้าเข้าไปในเมืองแต่เส้นทางต้องลัดเลาะผ่านป่าระหว่างทางได้มีต้นไม้ใหญ่ล้มกีดขวางเส้นทางอยู่เสนาบดีจึงสั่งให้ผู้ติดตามไปสะสางเส้นทางให้ก่อนเพื่อจะได้ผ่านไปได้นี่เจ้าลงไปสะสางเส้นทางเสียก่อนนะเดี๋ยวข้าจะขี่ม้าดูนกดูไม้เล่นแถวนี้เพื่อฆ่าเวลาสักหน่อยได้ครับนายท่านเมื่อเสนาบดีขี่ม้าไปได้สักพักปรากฏว่าม้าของเขาไปเจอกับงูเห่าตัวใหญ่ชูคอแผ่แม่เบี้ยส่งเสียงขู่ฟอดอยู่ข้างหน้าจึงทำให้ม้าที่ขี่ม้านั้นเกิดตกใจกลัวและพยศจนทำให้เสนาบดีพลัดตกลงมาจากหลังม้าและสลบไปม้าของเสนาบดีนั้นได้วิ่งเตลิดหนีไปแต่งูเห่าตัวนั้นก็ยังไม่ลดละมันพยายามจะเลื้อยเข้ามาฉกเสนาบดีที่ยังนอนสลบอยู่แต่เคราะห์ดีที่ชายหนุ่มคนเดิมนั้นเดินผ่านมาเห็นเข้าพอดีเขาจึงโยนก้อนหินออกไปเพื่อไล่งูเห่าให้หนีไปซะไอ้งูร้ายเมื่องูเห่าตัวนั้นเลื้อยหนีไปแล้วชายหนุ่มจึงเข้ามาดูคนที่นอนสลบอยู่ว่าอาการเป็นอย่างไรแล้วเขาก็ต้องตกใจว่าคนที่เขาได้ช่วยเหลือไว้นั้นเป็นถึงเสนาบดีเลยทีเดียวโอ้นี่ท่านเสนาบดีนี่นะเหตุใดท่านจึงมาอยู่ในที่แบบนี้เพียงคนเดียวโดยไร้ผู้ติดตามเช่นนี้แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไปดีล่ะทีนี้เขาจึงตัดสินใจพาตัวเสนาบดีกลับมารักษาตัวที่บ้านของเขาส่วนผู้ติดตามเมื่อเห็นม้าของเสนาบดีวิ่งกลับมาโดยลำพังแต่ไม่มีเสนาบดีกลับมาด้วยก็เกิดตกใจและพยายามออกตามหาแต่ก็ไม่พบเมื่อชายหนุ่มมาถึงบ้านเขาก็ได้นำตัวเสนาบดีไปนอนพักฟื้นที่เตียงแล้วจึงออกมาพูดคุยกับภรรยาของเขาท่านพี่นี่ท่านรู้ไหมว่าคนที่ท่านพามานั้นเป็นถึงเสนาบดีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เชียวนะ
อ๋อรู้สิแล้วท่านเป็นอะไรมากหรือเปล่าไม่หรอกแค่สลบไปนอนสักพักเดี๋ยวก็คงจะฟื้นแต่ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดค่ำแล้วคงต้องให้ท่านพักอยู่กับเราไปก่อนในคืนนี้ในยุคสมัยนั้นชาวบ้านสามัญชนมักไม่ค่อยคุ้นเคยกับชนชั้นปกครองผู้มีอำนาจมากนักจึงมักจะเกรงกลัวและทำตัวไม่ถูกแล้วถ้าท่านเสนาบดีฟื้นแล้วเราจะหาของกินอะไรมารับรองท่านล่ะข้าได้ยินมาว่าท่านเสนาบดีผู้นี้เป็นคนที่พิถีพิถันเรื่องการกินเป็นอย่างมากท่านเป็นถึงเจ้าใหญ่นายโตคืนเอาของชุยๆให้ท่านกินเดี๋ยวจะถูกหาว่าไม่ให้เกียรติเกิดท่านไม่พอใจขึ้นมาเราอาจจะพานมีปัญหาขึ้นมาได้นะนั่นน่ะสิแล้วเราจะหาอะไรให้ท่านกินดีล่ะบ้านเราก็ไม่ได้มีของดีๆกินเสียด้วยสิแล้วไก่ที่ท่านเลี้ยงไว้ตั้งนานแล้วล่ะเปลืองข้าวสารไปก็เยอะแล้วน่าจะถึงเวลาที่มันจะทดแทนคุณคนที่เลี้ยงมันเสียทีแต่ข้าไม่ได้กะจะเลี้ยงไว้ข้ากินนะมันอาจจะเป็นลิขิตจากฟ้าก็ได้นะท่านพี่เพราะจริงๆแล้วไก่ตัวนี้มันก็ถึงคาดตั้งแต่วันที่ท่านเจอมันนั่นแล้วที่มันรอดมาได้จนถึงป่านนี้ก็นับว่าเป็นบุญของมันมากแล้วแหละแต่ว่าแล้วแต่ท่านพี่ก็แล้วกันจะเอาชีวิตไก่หรือจะเอาชีวิตตนเองชายหนุ่มครุ่นคิดอยู่สักครู่ก็ตัดสินใจเดินเข้าไปหาไก่ของเขาด้วยใจเศร้าหมองเขามองไปที่แม่ไก่และลูกของมันที่วิ่งเข้ามาหาเขาอย่างไม่รู้ถึงชะตากรรมของตนเองโถเจ้าไก่ผู้น่าสงสารเกิดเป็นไก่มีพ้นที่จะต้องถูกคนฆ่ากินแม้ข้าเองอยากจะช่วยให้เจ้ารอดชีวิตแต่สุดท้ายก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามชะตากรรมของเจ้าอยู่ดีและแล้วชายหนุ่มก็เดินไปหยิบเอามีดทำครัวออกมาแล้วเดินไปที่แม่ไก่ตัวนั้นอีกครั้งแม่ไก่เมื่อเห็นชายหนุ่มเดินถือมีดเข้ามาดังนั้นมันก็เหมือนจะรู้ชะตากรรมของตนเองแล้วมันหยุดนิ่งและไม่ส่งเสียงร้องอันใดและก็ไม่หนีไปไหนเหมือนมันจะเข้าใจและเต็มใจที่จะสละชีวิตเพื่อทดแทนคุณต่อผู้ที่มีบุญคุณต่อมันข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยนะเจ้าไก่ผู้อาภัพข้าจะเลี้ยงดูลูกของเจ้าต่อไปให้เองและแล้วเสนาบดีก็ได้รู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาคำพูดแรกที่เขาได้พูดออกมาคือหิวอ้าวแล้วที่นี่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยรู้สึกว่าข้าจะตกลงจากหลังม้าแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันหนอท่านเสนาบดีท่านฟื้นแล้วหรือสามีของข้าน้อยบังเอิญไปพบท่านนอนสลบอยู่ในป่าจึงได้พาตัวกลับมาพักฟื้นที่บ้านของพวกข้าน้อยเองอ๋ออย่างนี้เองหรือต้องขอบใจพวกเจ้าเป็นอย่างมากพวกเจ้าช่างเป็นคนที่มีน้ำใจเสียจริงๆว่าแต่พวกเจ้ามีอะไรให้ข้ากินไหมข้าหิวจนจะแย่อยู่แล้วมีค่ะสามีของข้าน้อยได้ตระเตรียมอาหารเพื่อรับรองท่านไว้แล้วเชิญไปที่โต๊ะกินข้าวเถิดเมื่อเสนาบดีไปถึงโต๊ะกินข้าวภรรยาของชายหนุ่มก็ได้เรียกให้ชายหนุ่มนำอาหารที่ได้เตรียมไว้ออกมาวันนี้สามีของข้าได้ทำไก่น้ำแดงไม่รู้ว่าจะพอถูกปากท่านหรือไม่ไหนลองเอามาให้ข้าชิมดูสิแต่เมื่อเสนาบดีมองลงไปในชามอาหารก็ได้อุทานขึ้นมาว่านี่พวกเจ้าเอาอะไรมาให้ข้ากินกันเนี่ยเมนูไก่น้ำแดงทำไมไม่เห็นมีไก่เลยสักชิ้นเดียวภรรยาของชายหนุ่มได้ยินดังนั้นก็ได้หันไปโวยวายกับชายหนุ่มทันทีท่านพี่ไหนท่านว่าจะฆ่าไก่มาทำอาหารอย่างไรล่ะชายหนุ่มได้ยินดังนั้นก็ได้คุกเข่าลงแล้วเอ่ยว่าท่านเสนาบดีโปรดให้อภัยข้าน้อยด้วยเถิดทีแรกข้าน้อยตั้งใจจะฆ่าไก่ที่เลี้ยงไว้มาทำอาหารเพื่อรับรองท่านแต่สุดท้ายก็ทำไม่ลงเพราะไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่ข้าน้อยตั้งใจจะไถ่ชีวิตมันมาเพื่อเลี้ยงไว้และข้าน้อยก็มีความผูกพันกับมันมากลุกขึ้นข้าคงจะมิสามารถถือโทษโกรธเคืองคนที่มีเมตตาอย่างเจ้าไปได้หรอกเจ้าตัดสินใจถูกต้องแล้วแหละเพราะข้าเองก็คงจะรู้สึกผิดหากต้องเป็นเหตุให้เจ้าต้องทำในสิ่งที่สูญเสียความเคารพนับถือในตนเองเช่นนั้นเอาละแม้ข้าจะชอบกินแต่ของอร่อยแต่มื้อนี้ข้าจะลองกินอาหารธรรมดาดูบ้างว่าแล้วเสนาบดีก็ก้มลงกินอาหารต่อด้วยใจที่ผ่อนคลายแต่ทันทีที่อาหารได้สัมผัสลิ้นเสนาบดีก็ได้เงยหน้าขึ้นมาอย่างทันทีเขาถึงกับยืนขึ้นพร้อมกับอุทานออกมาอีกครั้งว่านี่พวกเจ้าเอาอะไรมาให้ข้ากินกันเนี่ยรสชาติแย่มากเลยอย่างนั้นหรือคะรสชาติอร่อยล้ำเลิศเมื่อพูดจบเสนาบดีก็นั่งลงเพื่อกินอาหารชามนั้นต่ออย่างอร่อย
เมื่อกินหมดเสนาบดีก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าข้าไม่เคยได้กินของที่อร่อยแบบนี้มานานแล้วแต่รสชาตินี้ข้ารู้สึกคุ้นมากเลยเหมือนว่าข้าเคยกินมาก่อนเมื่อนานมาแล้วข้านึกออกแล้วนี่คือเมนู7 ดาวลูกไก่แห่งสำนักกระทะสวรรค์ใช่หรือไม่ถูกต้องแล้วครับอ้าวปกติสำนักกระทะสวรรค์มิเคยถ่ายทอดวรยุทธ์ให้กับคนภายนอกเลยนี่นาหรือว่าเจ้าเคยเป็นศิษย์ของสำนักนี้มาก่อนอย่างนั้นหรือชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นจึงได้เอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบาว่าใช่แล้วครับภรรยาของชายหนุ่มเมื่อได้ยินดังนั้นก็ประหลาดใจเป็นอันมากจึงได้เอ่ยออกมาอย่างคับข้องใจว่าจะเป็นเช่นนั้นไปได้อย่างไรข้าน้อยก็กินอาหารที่สามีทำอยู่ทุกวันรสชาติก็แสนธรรมดามิเห็นว่าจะอร่อยเลิศตรงไหนเลยเสนาบดีได้ฟังดังนั้นจึงได้ขอให้ชายหนุ่มเข้ามาใกล้ๆอย่างนั้นหรือถ้าอย่างนั้นไหนเจ้าหนุ่มข้าขอดูหน้าเจ้าใกล้ๆสักหน่อยสิเมื่อเสนาบดีได้จ้องมองดูหน้าชายหนุ่มอย่างใกล้ๆก็ได้อุทานขึ้นมาว่าข้าจำเจ้าได้แล้วเจ้าคือศิษย์เอกแห่งสำนักกระทะสวรรค์นั่นเองข้าเคยเจอเจ้าเมื่อ10 ปีก่อนที่ลานประลองสุดยอดกุ๊กเทวดา10 ปีก่อนณลานประลองสุดยอดกุ๊กเทวดาต่อไปนี้เป็นการประลองสุดยอดฝีมือการทำอาหารรอบสุดท้ายโดยสำนักกระทะสวรรค์ปะทะสำนักจวักมังกรกรรมการที่จะมาตัดสินคือท่านเสนาบดีวันนั้นเมนูที่เจ้าทำมาเสนอคือ7 ดาวลูกไก่ข้าจำได้ดีเมนูนั้นมีลูกชิ้นที่ปั้นจากเห็ด7 ลูกเท่ากับจำนวนดาวลูกไก่พอดีแต่ละลูกมีรสชาติที่แตกต่างกันและแสนละมุนลิ้นกลิ่นหอมขนาดที่เคี้ยวหมดไปแล้วยังคงคุกรุ่นติดจมูกอยู่อีกนานข้ายังจำรสชาตินั้นได้จนทุกวันนี้เยี่ยมยุทธเยี่ยมยุทธแล้ววันนั้นผลการแข่งขันเป็นเช่นไรหรือคะแต่คู่แข่งก็มีฝีมือสูงส่งมิแพ้กันเมนูที่เขานำมาเสนอคือ8 เทพมังกรเมนูนั้นทำจากกุ้ง8 ตัวรสชาติล้ำเลิศมิแพ้กันฝีมือของพวกเจ้าทั้งสองสูสีกันเป็นอย่างมากข้าต้องตัดสินด้วยความยากลำบากแต่สุดท้ายก็ต้องเลือกผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวข้าจึงตัดสินให้เมนู8 เทพมังกรแห่งสำนักจวักมังกรเป็นฝ่ายชนะข้าได้ยินข่าวว่าศิษย์เอกแห่งสำนักกระทะสวรรค์ผู้พ่ายแพ้ในวันนั้นด้วยทนรับกับความผิดหวังและแรงบีบคั้นจากคนรอบข้างไม่ไหวถึงกับสูญเสียความเชื่อมั่นและศรัทธาในตนเองในวงการทำอาหารถือได้ว่าเป็นการสูญเสียวรยุทธ์นึกไม่ถึงเลยว่าจะเป็นเรื่องจริงข้าขอโทษด้วยท่านอาจารย์ที่ทำให้ท่านผิดหวังตั้งแต่ที่เจ้าพ่ายแพ้ในการประลองครั้งนั้นทำไมเจ้ากลายเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่นในตนเองเช่นนี้ในการทำอาหารความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญทุกครั้งที่ปรุงรสทุกครั้งที่ใส่ไฟทุกครั้งที่ลงมีดจิตใจต้องหนักแน่นมั่นคงไร้ความปราณีแต่เจ้ากลับมีแต่ความประหวั่นและลังเลดูสิแม้แต่จับมีดยังมิมั่นคงตำแหน่งผู้สืบทอดเคล็ดวิชาของสำนักเราคงจะยกให้เจ้ามิได้เสียแล้วที่ข้ากล่าวมาเป็นเรื่องจริงใช่หรือไม่เป็นจริงอย่างที่ท่านเสนาบดีกล่าวมาทุกประการว่าแต่ทำไมวันนี้วรยุทธ์ของเจ้าจึงพลิกฟื้นกลับคืนมาได้อีกครั้งเล่าชายหนุ่มจึงได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้เสนาบดีฟังเรื่องก็มีอยู่ว่าวันนี้ขณะที่ข้าน้อยกำลังตัดสินใจว่าจะเชือดไก่มาทำเป็นอาหารหรือไม่อยู่นั้นข้าน้อยก็ได้ยินเสียงเพลงหนึ่งแว่วดังผ่านหูเข้ามาปัญญาหยุดชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริงข้าน้อยจึงได้หันไปดูที่มาของเสียงเพลงนั่นก็พบว่ามาจากเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังเดินผ่านมาพร้อมกับท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงนั่นเองข้าน้อยจึงได้เข้าไปหาท่านนักพรตเพื่อขอคำชี้แนะท่านนักพรตโปรดช่วยหยุดก่อนเถิดมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือข้าน้อยควรทำอย่างไรดีชายหนุ่มได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เฉินกุ้ยเซียงฟังเมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังแล้วจึงได้เอ่ยขึ้นมาว่าเจ้าต้องรู้จักใช้พลังแห่งความเมตตาพลังแห่งความเมตตาคืออะไรอย่างนั้นหรือครับเมื่อยามที่รู้สึกท้อแท้ไร้พลังใจให้หยุดคิดถึงตัวเองลงบ้าง
หยุดคิดแต่ว่าเราจะได้อะไรจะเสียอะไร แต่ให้คิดว่าผู้อื่นจะได้อะไรได้ประโยชน์อย่างไรจากสิ่งที่เราจะกระทำแล้วท่านจะรู้สึกมีพลังและมีกำลังใจอย่างมหาศาลนี่คือพลังแห่งความเมตตานั่นเองเมื่อเฉินกุ้ยเซียงพูดจบก็ได้เดินจากไปชายหนุ่มเมื่อได้รับคำชี้แนะเขาก็เริ่มคิดได้การทำอาหารของข้ามิใช่เพื่อตัวของข้าเองแต่เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสความลึกล้ำในรสชาติของอาหารดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามารู้สึกว่าสุดยอดฝีมือได้กลับมาแล้วเมื่อคิดได้ดังนั้นชายหนุ่มก็รู้สึกมีพลังอย่างที่เฉินกุ้ยเซียงได้กล่าวไว้จริงๆเขารู้สึกโล่งใจและรู้สึกปลดเปลื้องภาระจากความคาดหวังต่างๆในหัวจนหมดสิ้นเขาเดินเข้าไปในบ้านแล้วหยิบเอาหมวกพ่อครัวที่เก็บไว้ไม่ได้ใช้มาหลายปีออกมาสวมลงบนศีรษะบัดนี้แววตาของเขาได้เปลี่ยนไปเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอยู่เต็มเปี่ยมเจ้าไม่ต้องสละชีวิตของเจ้าแล้วแหละเจ้าไก่เอ๋ยเพราะไม่จำเป็นต้องใช้เนื้อไก่ก็สามารถทำอาหารที่รสเลิศได้บัดนี้ความเชื่อมั่นของชายหนุ่มได้กลับคืนมาแล้วเขาหยิบมีดขึ้นมาและใช้อย่างคล่องแคล่วดั่งจอมยุทธตวัดกระบี่เป็นเช่นนี้นี่เองช่างน่ายินดีที่ยุทธภพได้สุดยอดฝีมือกลับคืนมาอีกครั้งแล้วท่านพี่ข้าภูมิใจในตัวท่านเสียจริงๆรุ่งเช้าวันใหม่ราชองครักษ์และผู้ติดตามก็ได้มารับตัวเสนาบดีกลับก่อนที่เสนาบดีจะจากไปนั้นก็ได้เอ่ยทิ้งท้ายกับชายหนุ่มว่าเมื่อวานนี้นับได้ว่าเป็นมื้ออาหารที่สุดแสนวิเศษสำหรับข้าเพราะนอกจากจะได้ลิ้มรสอาหารรสเลิศแล้วยังได้รับรู้เรื่องราวอันสุดแสนประทับใจอีกด้วยข้าคงจะจดจำอาหารมื้อพิเศษนี้ไปอีกแสนนานนับเป็นเกียรติประวัติแก่ข้าน้อยด้วยเช่นกันข้ามีอยู่เรื่องหนึ่งอยากจะขอร้องเจ้าเรื่องอันใดอย่างนั้นหรือครับท่านเสนาบดีไก่ที่เจ้าเลี้ยงไว้นั้นข้าขอให้เจ้าเลี้ยงดูมันไปตลอดอย่าได้เอามาฆ่ากินเลยถ้าหากขัดสนเงินทองประการใดก็ให้มาขอที่ข้าได้ทุกเมื่อได้ครับข้ารับปากและแล้วเรื่องราวอันแสนวุ่นวายก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีชายหนุ่มได้หวนคืนสู่ยุทธจักรการทำอาหารอีกครั้งปัญญายุทธจากเรื่องนี้เมื่อเราได้ให้ความเมตตาได้ช่วยเหลือหรือให้สิ่งดีๆแก่ผู้อื่นสิ่งที่เราจะได้รับกลับมานอกจากความรู้สึกดีๆจากผู้รับแล้วเรายังจะได้ความรู้สึกภาคภูมิใจมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตนเองซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีพลังใจที่จะลุกขึ้นมามุ่งหน้าสู่ความสำเร็จเพราะหากขาดซึ่งความเชื่อมั่นและศรัทธาในตนเองแล้วคนเราก็จะไม่อยากทำอะไรเลยเพราะไม่เชื่อว่าตนจะทำให้สำเร็จได้นั่นเองปัญญายุทธชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง